เมื่อคืนหนาวมากที่นี่เช้านี้เอาฮีตเตอร์ตั้งหายหนาวไปแล้วสงสัยจะร้อนแล้วก็ปิดยังไงใจลอยตามพระอาจารย์อากันไปนะหนีตามพระนะมันการปฏิบัตินะมันจับหลักกันไม่ได้มันก็ภาวนายากถ้าได้หลักมันก็ไม่ยากอะไรแรกเลยต้องฝึกให้จิตใจอยู่กับเนื้อกับตัวใจเป็นคนรู้คนดูเห็นสภาวะทั้งหลายผ่านมาผ่านไปอย่างเห็นร่างกายยืนเดินนั่งนอนนี่เคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลงไปเห็นร่างกายหายใจออกหายใจเข้านี่เปลี่ยนแปลงไปไม่คงที่เห็นความรู้สึกสุขทุกข์ในร่างกายเปลี่ยนแปลงไม่คงที่เห็นความรู้สึกสุขความรู้สึกทุกข์ความรู้สึกเฉยๆในจิตใจก็เคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลงเห็นจิตใจเดี๋ยวก็เป็นกุศลเดี๋ยวก็เป็นอกุศลเดี๋ยวโลภเดี๋ยวโกรธอะไรเงี้ยระหว่างโลภต้องมีหลงด้วยนะระหว่างโกรธก็ต้องมีหลงด้วยถ้าไม่หลงมันจะไม่โลภถ้าไม่หลงมันจะไม่โกรธเนี่ยจิตใจเรานะมันอยู่กับความหลงความโง่เขลาตลอดเวลาอาศัยภูมิปัญญาตรัสรู้ของพระพุทธเจ้ามาสอนเราให้หายโง่อย่างเรามาดูร่างกายเนี่ยพวกเราก็มีร่างกายกันทุกคนนะสัตว์มันก็มีแต่มันรู้สึกว่าเนี่ยตัวเราพอตัวเราแก่ตัวเราเจ็บตัวเราตายว่าทุกข์ถ้าเราเดินตามแนวพระพุทธเจ้าใจเราเป็นคนรู้ เห็นร่างกายมันแก่ไม่ใช่เราแก่ร่างกายมันเจ็บไม่ใช่เราเจ็บร่างกายมันตายไม่ใช่เราตายจะเห็นมันจะไม่เดือดร้อนถ้ามันเป็นตัวเราเป็นของเราแล้วก็เสียดายหวงแหนก็เดือดร้อนเวลามันสูญสิ้นไปหรือพวกเราทั้งหลายนะติดใจในความสุขเกลียดชังในความทุกข์พระพุทธเจ้าก็สอนให้เราเห็นความสุขมันผ่านมาแล้วมันก็ผ่านไปความทุกข์มันก็ผ่านมาผ่านไปเช่นเดียวกับความสุขให้เห็นซ้ำๆนะใจมันก็ไม่หลงหิวโหยในความสุขไม่หลงชิงชังในความทุกข์ใจเสมอภาคกันระหว่างสุขกับทุกข์ท่านสอนให้เราเห็นความดีความชั่วในใจเรานี่เรียกตัวสังขารจิตใจเราเดี๋ยวก็โลภเดี๋ยวก็ไม่โลภเดี๋ยวก็โกรธเดี๋ยวก็ไม่โกรธเดี๋ยวก็หลงเดี๋ยวก็ไม่หลงในสติปัฏฐานว่าจิตมีราคะรู้ว่ามีราคะจิตไม่มีราคะรู้ว่าไม่มีราคะจิตมีโทสะรู้ว่ามีโทสะจิตไม่มีโทสะรู้ว่าไม่มีโทสะจิตมีโมหะรู้ว่ามีโมหะจิตไม่มีโมหะรู้ว่าไม่มีโมหะจิตฟุ้งซ่านรู้ว่าฟุ้งซ่านจิตหดหู่รู้ว่าหดหู่เนี่ยท่านสอนอย่างนี้อาศัยคำสอนของท่านเราก็จะมาเรียนรู้เลยว่าความรู้สึกทุกชนิดเลยนะความรู้สึกนึกคิดทุกชนิดนะที่ผ่านเข้ามาในจิตใจเราเนี่ยเอาเป็นที่พึ่งที่อาศัยอะไรไม่ได้หรอกมันของแปรปรวนอย่างคนทั่วไปอยากได้ความสุขนะเหน็ดเหนื่อยมากมายเลยนะเพื่อจะมีความสุขทั้งที่การดิ้นรนหาความสุขนะนำความทุกข์มาให้เยอะเลยก็ไม่รู้สึกกันอย่างดิ้นรนอยากมีสามีอยากมีภรรยานะมีแล้วก็ดิ้นรนอยากมีลูกอะไรเงี้ยดิ้นรนนะดิ้นรนทุกทีมีความทุกข์ทุกทีดิ้นรนแย่งตำแหน่งกันนะแย่งกันค้าขายแย่งผลประโยชน์ต่อสู้กัน
มันเหนื่อยเพื่อจะได้สิ่งที่ชั่วคราวมาต่อสู้กันแทบเป็นแทบตายนะได้เงินมาค้าขายได้เงินมาไม่นานเงินมันก็หมดไปอีกก็ต้องไปต่อสู้ใหม่หาเงินมาอีกเดี๋ยวก็หมดไปอีกนี่ชีวิตที่วนเวียนอยู่ในโลกมันก็วุ่นวายไม่รู้จักจบพระพุทธเจ้าก็สอนให้เราดูว่าทุกอย่างมันของชั่วคราวความสุขที่เราหิวโหยเราดิ้นรนทำสิ่งโน้นทำสิ่งนี้นะไม่ทำสิ่งโน้นไม่ทำสิ่งนี้เพื่อจะให้ได้ความสุขอะแท้จริงความสุขเป็นของชั่วคราวไม่มีสุขอมตะไม่มีสุขถาวรไม่มีแต่ของชั่วคราวนี่เราเรียนให้เห็นความจริงนะรู้ทันอยู่ในใจเราอย่างเงี้ยความสุขเกิดขึ้นเรารู้ทันความทุกข์เกิดขึ้นเรารู้ทันรู้แล้วรู้อีกถึงจุดหนึ่งใจมันเกิดปัญญามันปิ๊งขึ้นมาความสุขเกิดแล้วก็ดับความทุกข์เกิดแล้วก็ดับเมื่อความสุขเป็นของดับทำไมเราจะต้องยอมเหน็ดเหนื่อยมากมายเพื่อจะหาความสุขอันนี้มาในเมื่อความทุกข์มันเกิดแล้วก็ดับทำไมเราต้องเหน็ดเหนื่อยมากมายเพื่อจะหนีความทุกข์อย่างบางคนเบื่อหน้าภรรยานะโอ้ยคิดมากเลยทำไงจะพ้นจากภรรยาเหน็ดเหนื่อยมีคนหนึ่งนะนับถือหลวงปู่สุจินต์มากเลยอยู่ใกล้ๆสวนโพธิ์เวลาเมาเหล้าแล้วก็ชอบเอะอะโวยวายเมียคอยควบคุมเมาเหล้าแล้วชอบเอาเงินไปซื้อปลาเก๊ซื้อมาเยอะแยะเลยเก๊ทั้งนั้นฟังนิทานมาดีอย่างโน้นดีอย่างนี้อะไรเงี้ยเมียไม่ค่อยอยากให้ตังค์โกรธนะโกรธเมาเหล้าขึ้นมาก็ตะโกนลั่นบ้านเลยกูจะฆ่ามึงนะเสร็จแล้วอาศัยบุญเก่าสติเกิดเราไปตะโกนว่าจะฆ่ามันจะฆ่าเราก่อนเปล่าวะนะชีวิตในโลกอย่างนี้ดิ้นรนหาความสุขดิ้นรนหนีความทุกข์ทั้งที่ไม่ต้องดิ้นนะความสุขดิ้นยังไงมันก็หายไปความทุกข์ดิ้นยังไงมันก็ไม่หายจนถึงเวลาที่มันจะหายเหตุมันหมดความทุกข์มันก็หมดความสุขก็เหมือนกันมีเหตุก็มีความสุขไม่มีเหตุก็ไม่มีความสุขเวลาเรากระทบอารมณ์ที่ชอบใจเราก็มีความสุขเวลาเรากระทบอารมณ์ที่ไม่ชอบใจเราก็มีความทุกข์เพราะฉะนั้นความสุขความทุกข์เป็นปฏิกิริยาของจิตเวลากระทบอารมณ์กระทบอารมณ์ชอบก็มีความสุขกระทบที่ไม่ชอบก็มีความทุกข์นี่การกระทบอารมณ์เนี่ยเราเลือกไม่ได้เราจะจงใจเลือกว่าจงกระทบแต่อารมณ์ที่มีความสุขเนี่ยที่พอใจทำไม่ได้อย่างเรามีตาเราก็เห็นรูปที่ชอบใจบ้างรูปที่ไม่ชอบใจบ้างเนี่ยเราเลือกไม่ได้นะแต่กรรมมันจัดสรรนะเวลามีกรรมให้ผลนะนั่งรถไปได้ยินข่าวว่ารถชนกันมีคนตายอะไรอย่างเงี้ยไม่อยากดูไม่หันไปทางกลางถนนหันมาริมถนนไม่อยากเห็นศพเละๆนะพอหันมาเนี่ยจ้าเอ๋พอดีเลยเขาย้ายศพเละๆมาอยู่ข้างนี้พอดีเนี่ยตาจะเห็นรูปที่ดีหรือไม่ดีที่ถูกใจหรือไม่ถูกใจนะเราเลือกไม่ได้หรอกนะกรรมมันจะจัดสรรให้เราหูเราจะได้ยินเสียงที่ชอบใจหรือเสียงที่ไม่ชอบใจเราก็เลือกไม่ได้ใจเราจะคิดเรื่องที่ดีหรือใจเราจะคิดเรื่องที่ร้ายเราก็เลือกไม่ได้งั้นตัวอารมณ์ทั้งหลายที่ผ่านมาสู่ความรับรู้ของจิตทั้งตัวรูปตัวเสียงตัวกลิ่นตัวรสตัวสัมผัสทางร่างกายตัวความรู้สึกทางใจเราเลือกไม่ได้พระพุทธเจ้าเลยไม่ได้สอนให้เราหนีอารมณ์ท่านเลยกลับสอนบอกเรามีตาก็ดูมีหูก็ฟังมีจมูกก็ได้กลิ่นมีลิ้นก็รู้รสมีกายกระทบสัมผัสมีใจก็คิดนึกเพราะว่าตาหูจมูกลิ้นกายใจมันมีหน้าที่ของมันก็ทำหน้าที่ของมัน
แล้วก็กระทบอารมณ์เลือกไม่ได้ว่าจะกระทบอารมณ์ดีหรืออารมณ์ร้ายอย่างเรานั่งไหว้พระสวดมนต์อยู่ดีๆนะอารมณ์กำลังดีเลยอยู่ๆหน้าของศัตรูโผล่ขึ้นมาเนี่ยโทสะขึ้นแล้วลืมไปลืมธรรมะแล้วตอนนี้กิเลสเกิดขึ้นแทนเนี่ยจิตจะกระทบอารมณ์ที่ดีหรือกระทบอารมณ์ที่ไม่ดีเราเลือกไม่ได้เพราะงั้นเราจะไม่แก้ปัญหาตรงส่วนที่เราควบคุมไม่ได้นะเราจะมาเรียนรู้ตรงนี้มากกว่าถ้าตาเห็นรูปหูได้ยินเสียงจมูกได้กลิ่นลิ้นกระทบรสกายกระทบสัมผัสใจกระทบความคิดนึกเนี่ยกระทบอารมณ์ที่ชอบใจมีความสุขเกิดขึ้นเรามีสติรู้ทันกระทบอารมณ์ที่ไม่ชอบใจมีความทุกข์เกิดขึ้นเรามีสติรู้ทันเราไม่เลือกอารมณ์นะที่มากระทบนะรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์เราเลือกไม่ได้กรรมจัดสรรมาให้เราแล้วจิตใจเราจะเกิดเวทนาเกิดสุขหรือเกิดทุกข์เนี่ยเราก็สั่งไม่ได้เพราะเวทนามันเป็นธรรมะในหมวดของที่เรียกว่าอะไรเป็นวิบากมีวิบากเลือกไม่ได้ไม่ใช่กิเลสไม่ใช่กรรมแต่เป็นผลตัวผลแก้ไขไม่ได้อย่างบางคนนะบอกว่าได้กลิ่นหอมแล้วมีความสุขอันนี้ถูกไหมถ้าเราได้กลิ่นหอมเราจะมีความสุขถูกไหมใครว่าถูกยกมือซิยกมือให้หลวงพ่อดูถ้าได้กลิ่นหอมแล้วมีความสุขได้กลิ่นเหม็นแล้วมีความทุกข์ยกมือซินี่ฉลาดเหมือนกันนะในความเป็นจริงไม่ใช่หรอกเราได้กลิ่นที่ชอบใจเราจะมีความสุขกลิ่นที่ชอบใจอาจจะเหม็นก็ได้นะอย่างสมมติว่าเราชอบกินปลาร้าเงี้ยคนอื่นเขาเหม็นนะมันชอบใจเราอะนะถึงกลิ่นแรงหน่อยแต่ได้กลิ่นแล้วมีความสุขมันเคยกินอะนะบ้านอยู่ใกล้ที่ทิ้งขยะของกทมอะไรเงี้ยนะกลิ่นไปตั้งเป็นกิโลเลยเราอยู่ตรงนั้นมาตั้งแต่เกิดนี่ไปอยู่ต่างประเทศนะประเทศที่อากาศดีบริสุทธิ์ระดับโลกอย่างนิวซีแลนด์เงี้ยอากาศดีมากนะกลับมาได้กลิ่นดั้งเดิมที่เคยได้กลิ่นนะมันมีความสุขนะได้กลิ่นที่เหม็นนะมันก็มีความสุขได้เพราะฉะนั้นเวลาตาหูจมูกลิ้นกายใจกระทบอารมณ์เนี่ยเราเลือกอารมณ์ไม่ได้นี่ข้อที่หนึ่งข้อที่สองเวลาเกิดสุขหรือเกิดทุกข์เราก็เลือกไม่ได้นะมันอยู่ที่ว่ากระทบอารมณ์ที่ถูกใจก็มีความสุขกระทบอารมณ์ที่ไม่ชอบใจมันก็มีความทุกข์ขึ้นมาเพราะฉะนั้นเราก็แค่เห็นใจมันสุขเองทุกข์เองนะดูอย่างนี้ก็ได้อย่างนี้ก็เรียกว่าการปฏิบัติเราเห็นความจริงแล้วตาหูจมูกลิ้นกายใจกระทบอารมณ์เนี่ยมีความสุขมีความทุกข์เกิดที่ใจเราเนี่ยสุขทุกข์ในใจเราเลือกไม่ได้สั่งมันไม่ได้ควบคุมมันไม่ได้มันอยู่ชั่วคราวแล้วมันก็หายไปนี่เรื่องอนิจจังมันควบคุมไม่ได้สั่งให้มันอยู่นานๆความสุขจงอยู่นานๆสั่งไม่ได้สั่งว่าความทุกข์จงหายไปเร็วๆสั่งไม่ได้นี่คือคำว่าอนัตตาแม้มีตาก็ดูมีหูก็ฟังมีจมูกก็ดมกลิ่นมีลิ้นก็รู้รสมีกายก็รู้สัมผัสมีใจก็คิดนึกไปตามธรรมชาติห้ามไม่ได้พอกระทบอารมณ์แล้วนะเกิดสุขให้รู้ทันเกิดทุกข์ให้รู้ทันทีแรกก็รู้ตัวสภาวะก่อนมีความสุขเกิดขึ้นรู้มีความทุกข์เกิดขึ้นรู้ไปนานๆนะจะสังเกตนะความสุขนี่เราควบคุมไม่ได้นะความทุกข์เราก็ห้ามมันไม่ได้นะใจค่อยฉลาดขึ้นมาเพราะฉะนั้นมีความสุขเกิดขึ้นใจก็ไม่หลงยินดีรู้ว่าเดี๋ยวก็หายมีความทุกข์เกิดขึ้นใจก็ไม่เศร้าหมองไม่ยินร้ายรู้ว่าเดี๋ยวก็หายเหมือนกันงั้นไม่ว่าสุขหรือทุกข์เกิดขึ้นเนี่ยใจยังเป็นกลางอยู่เนี่ยอย่างนี้ดีนะค่อยๆฝึกไปเรารู้สภาวะธรรมไปเรื่อยๆในที่สุดใจเราจะเป็นกลางหรือเราดูจิตใจของเรากระทบอารมณ์ที่ถูกใจกระทบอารมณ์ที่ถูกใจมีเวทนาที่ดีถูกใจเรามีความสุขเกิดขึ้นราคะคือความยินดีพอใจมันแทรกเข้ามาในสุขเวทนาเวลาเรามีความทุกข์เกิดขึ้นโทสะมันมักจะแทรกเข้ามา
ในทุกขเวทนาเวลาที่เราจับอารมณ์ได้ไม่ชัดเจนนะโมหะมันจะแทรกเข้ามาอย่างอารมณ์เนี้ยไม่รู้สุขหรือทุกข์แน่นะงงสุขหรือทุกข์ว่างงหลงไปเลยนะโมหะไปกินเพราะฉะนั้นกิเลสเนี่ยนะมันแทรกตัวตามเวทนามานะถ้าเราภาวนานะเราสติเราเร็วเราเห็นตั้งแต่ผัสสะมีผัสสะทางตาหูจมูกลิ้นกายใจใครเป็นคนรู้อารมณ์ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจตัวจิตหรือตัววิญญาณนะที่รับรู้อารมณ์ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจเราเห็นนะจิตใจเราจะไปรู้รูปไปฟังเสียงไปดมกลิ่นไปลิ้มรสไปรู้สัมผัสทางกายหรือไปคิดทางใจเราเลือกไม่ได้นะจิตเป็นอนัตตาจิตจะไปดูรูปเราห้ามไม่ได้นะเราสั่งให้จิตจงดูแต่รูปอย่าคิดอะไรอย่างบางคนนั่งเพ่งกสิณนะจุดเทียนไว้อันหนึ่งนั่งเพ่งนะเตโชเตโชแล้วก็เตือนตัวเองนะอย่าคิดนะอย่าคิดนะแล้วก็เตโชกสินังเตโชกสินังไอ้นั่นเลยตัวคิดละเตโชกสินังนะเนี่ยห้ามไม่ให้คิดนะห้ามไม่ได้นะเนี่ยเราจะถ้าเราจิตเราไวพอนะตรงที่มีผัสสะเนี่ยเราจะรู้เลยวิญญาณทางตาเราก็สั่งให้เกิดไม่ได้นะวิญญาณทางหูเราก็สั่งให้เกิดไม่ได้พูดวิญญาณแล้วงงความรับรู้ทางตาเกิดขึ้นเราก็ควบคุมมันไม่ได้ความรับรู้ทางหูนะเกิดขึ้นเราก็ควบคุมมันไม่ได้อย่างเรานั่งดูอะไรเพลินๆเราใจลอยขึ้นมาปุ๊บเนี่ยใจเราหนีไปละหนีไปอยู่ในโลกของความฝันนะโลกของความคิดนะอันนี้ใจไหลเข้าไปอยู่ในโลกของความคิดคนเดินผ่านหน้าเราไม่เห็นนะเคยเป็นไหมทำไมมันเดินผ่านหน้าเราทนโทษอยู่ต่อหน้าต่อตาแดดกำลังออกเนี่ยยังไม่เห็นเลยเพราะขณะนั้นนะจิตมันมัวไปอยู่ทางใจมันไปอยู่กับโลกของความคิดเพราะฉะนั้นจิตมันมีทีละดวงนะเมื่อจิตไปอยู่ในโลกของความคิดแล้วมันไม่เห็นรูปมันไม่ได้ยินเสียงหรอกอย่างเวลาเล่นไพ่ใช่ไหมมีสมาธิจดจ่อจะจั่วตัวไหนดีเนี่ยตำรวจมานะไอ้คนดูต้นทางตะโกนว่าตำรวจไม่ได้ยินหรอกเพราะใจกำลังเป็นเอกคตาอยู่ที่ไพ่นะไม่ได้ยินรับรู้อารมณ์ได้อันเดียวนะเนี่ยเราค่อยๆสังเกตไปนะถ้าจิตเราไวพอนะเราจะดูเราจะเจริญปัญญาได้ตั้งแต่มีผัสสะนะกระทบอารมณ์เนี่ยเราเลือกอารมณ์ที่กระทบไม่ได้นะเลือกไม่ได้แล้วก็จิตใจเราเนี่ยเดี๋ยวก็วิ่งไปทางตาหูจมูกลิ้นกายใจสั่งไม่ได้ควบคุมไม่ได้นี่สำหรับสติแรงๆนะสติเร็วๆเนี่ยจะเห็นมาถึงตรงนี้ถ้าสติอ่อนลงมาหน่อยมันกระทบอารมณ์ทางตาเกิดสุขหรือเกิดทุกข์กระทบทางหูเกิดสุขเกิดทุกข์ใจไปคิดเกิดความรู้สึกสุขรู้สึกทุกข์รู้อยู่ที่ความสุขทุกข์นี้ก็ถือว่ายังใช้ได้ช้านิดหนึ่งแต่ว่ายังใช้ได้นะรู้ใจมีความสุขก็รู้ใจมีความทุกข์ก็รู้ซ้ำแล้วซ้ำอีกในที่สุดปัญญาก็เกิดมันก็เห็นนะความสุขนี้เราสั่งมาให้เกิดไม่ได้เกิดมาแล้วเราสั่งให้อยู่ตลอดไปก็ไม่ได้ความทุกข์เราห้ามมันก็ไม่ได้มันเกิดแล้วไล่มันก็ไม่ไปอะไรเงี้ยเฝ้ารู้เฝ้าดูไปอย่างเงี้ยสุดท้ายปัญญามันเกิดเวทนาเกิดแล้วก็ดับอันนี้คือเห็นอนิจจังนะสุขเกิดแล้วดับทุกข์เกิดแล้วก็ดับเหมือนกันนะจิตเป็นเห็นอนิจจังหรือเห็นเวทนานะมันบังคับไม่ได้นี่เห็นอนัตตานะในสุดจิตก็เป็นกลางสุขหรือทุกข์มันก็เท่ากันแล้วว่าควบคุมมันไม่ได้รักษามันไม่ได้เราเป็นเจ้าของมันไม่ได้จริงหรอกเนี่ยเราดูกายเรานะแล้วก็เป็นกลางได้นะดูเวทนาใจก็เข้าไปที่เป็นกลางนะหรือดูกิเลสพอมีผัสสะแล้วเกิดเวทนามีเวทนาแล้วกิเลสแทรกเราดูตรงกิเลสก็ได้นะดูตรงกิเลสอย่างตัวดูตรงผัสสะเนี่ยเราเจริญถึงขั้นธรรมานุปัสสนานะยากตัวที่เราเห็นเวทนาเนี่ยเราเจริญอยู่ในเวทนานุปัสสนาธรรมานุปัสสนากับเวทนานุปัสสนาถือเป็นหมวดกรรมฐานที่ยากหมวดที่ง่ายๆคือกายานุปัสสนากับจิตตานุปัสสนานะนี่หลวงพ่อพูดถึงการกระทบอารมณ์อะไรก็เลยไปเข้าทางจิตไปเข้าทางหมวดของจิตนะ
พอมีสุขเกิดขึ้นราคะก็แทรกนะมีทุกข์เกิดขึ้นโทสะก็แทรกแล้วเราภาวนาไงเราภาวนาอย่างนี้มีราคะเกิดขึ้นรู้ว่ามีราคะราคะมันจะอยู่ชั่วคราวเดี๋ยวมันก็หายไปเราก็รู้ว่าราคะดับไปนะกระทบอารมณ์ที่ไม่ชอบใจมีโทสะแทรกเข้ามาเรารู้ว่ามีโทสะนะนี่โทสะดับไปเรารู้ว่าโทสะดับไปเรานั่งของเราดีๆพุทโธพุทโธอยู่ดีๆใจลอยนี่จิตหลงจิตมีโมหะหลงไปแล้วฟุ้งซ่านแล้วเรามีสติรู้ว่าจิตฟุ้งซ่านจิตฟุ้งซ่านดับเกิดจิตไม่ฟุ้งซ่านขึ้นมาแทนจิตมีราคะเกิดขึ้นเรามีสติรู้ทันจิตมีราคะดับเกิดจิตที่ไม่มีราคะขึ้นมาแทนจิตมีโทสะเรารู้ว่ามีสติรู้ว่ามีโทสะจิตที่มีโทสะก็จะดับนะเกิดจิตที่ไม่มีโทสะขึ้นมาแทนนี่เราจะเห็นมันเปลี่ยนได้นะมันมีอยู่ชั่วคราวแล้วมันก็หายไปราคะโทสะโมหะอยู่ชั่วคราวแล้วก็หายไปนี่เรียกเห็นอนิจจังแล้วเราก็สั่งมันไม่ได้อย่างกิเลสมาเนี่ยสั่งมันว่าหายไปเร็วๆเนี่ยสั่งมันไม่ได้พอกิเลสหายไปใจสบายโล่งว่างเป็นกุศลขึ้นมาสั่งให้อยู่นานๆกับกุศลสั่งไม่ได้อีกนี่เห็นอนัตตาพอเห็นซ้ำแล้วซ้ำอีกไม่ได้อยู่ในอำนาจบังคับนะใจก็เป็นกลางกับกิเลสอีกเห็นไหมภาวนาแล้วใจมันเป็นกลางนะยังเป็นกลางกับจิตตัวเองจิตจะไปดูไปฟังไปดมกลิ่นไปลิ้มรสไปรู้สัมผัสทางกายไปคิดนึกทางใจอะไรเนี่ยเลือกไม่ได้ห้ามไม่ได้รู้ความจริงตัวนี้จิตก็เป็นกลางต่อจิตพอกระทบอารมณ์แล้วเกิดสุขเกิดทุกข์ขึ้นมาก็เห็นความจริงของสุขทุกข์อีกจิตก็เป็นกลางต่อสุขทุกข์ต่อเวทนามีกิเลสแทรกอยู่ตามเวทนาเข้ามาเราเห็นอีกเราก็เห็นว่ากิเลสก็ไม่เที่ยงกิเลสก็บังคับไม่ได้อีกในที่สุดจิตเป็นกลางนะจิตเป็นกุศลจิตก็เป็นกลางไม่หลงยินดีเพราะรู้ว่ากุศลทั้งหลายก็อยู่ไม่นานจิตมีโลภโกรธหลงเกิดขึ้นก็ไม่หวั่นไหวเพราะรู้ว่าเดี๋ยวก็หายอยู่ไม่นานใจเข้าไปสู่ความเป็นกลางในวันนี้หลวงพ่อพูดถึงคำว่าเข้าสู่ความเป็นกลางหลายจุดแล้วรู้สึกไหมนะแล้วการเป็นกลางด้วยปัญญาอย่างยิ่งที่หลวงพ่อสอนเราเนี่ยนะมันจะในที่สุดเนี่ยไม่ว่าสภาวะอะไรเกิดขึ้นจะสุขหรือทุกข์จะดีหรือร้ายนะจะเป็นรูปที่น่าพอใจหรือรูปที่ไม่น่าพอใจเสียงที่น่าพอใจหรือเสียงที่ไม่น่าพอใจไม่ว่าอะไรเกิดขึ้นจิตจะเป็นกลางเพราะจิตมีปัญญาจิตเดินปัญญามาเต็มที่แล้วเห็นว่าทุกอย่างไม่เที่ยงทุกอย่างทนอยู่ไม่ได้ทุกอย่างบังคับไม่ได้นะเห็นไตรลักษณ์เนี่ยซ้ำๆเลยนะในสภาวะทั้งหลายในสุดจิตจะเป็นกลางด้วยปัญญายิ่งนะปัญญาตัวนี้เรียกว่าสังขารุเบกขาญาณคำว่าญาณคือปัญญาสังขารอุเบกขานะคืออุเบกขาต่อสังขารคือความปรุงแต่งสังขารตัวนี้หมายถึงความปรุงแต่งทั้งปวงนะไม่ใช่สังขารขันธ์นะถ้าสังขารขันธ์นั้นก็ประเภทความปรุงดีความปรุงชั่วความปรุงไม่ดีไม่ชั่วแต่สังขารุเปกขาเนี่ยสังขารตัวเนี้ยหมายถึงความปรุงแต่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งรูปธรรมทั้งนามธรรมร่างกายนี้ก็เป็นสังขารใช่ไหมมีความแก่ความเจ็บความตายแทรกเบียดเบียนอยู่ตลอดเวลาบีบคั้นอยู่ตลอดเวลาแล้วเราก็ห้ามไม่ได้ควบคุมไม่ได้เนี่ยมันแสดงทุกขังอนัตตาเด่นพอมาทางเวทนาทางนามธรรมเนี้ยเวทนาทั้งหลายนะมีแต่ความไม่เที่ยงมีแต่การบังคับไม่ได้นะนี่ดูง่ายหรือกุศลอกุศลทั้งหลายนะเต็มไปด้วยความไม่เที่ยงแล้วก็บังคับไม่ได้เนี่ยใจมันเห็นไตรลักษณ์นะซ้ำแล้วซ้ำอีกซ้ำแล้วซ้ำอีกจนกระทั่งใจมันฉลาดคือมันมีญาณมันมีปัญญานะเรียกว่าสังขารูปเบกขามาจากคำว่าสังขารอุเบกขาญาณก็คือมีปัญญาเป็นกลางต่อความปรุงแต่งทั้งหลายทั้งปวงนึกเอาไม่ได้ต้องผ่านกระบวนการของวิปัสสนากรรมฐานมาอย่างโชคโชนพาจิตเรียนรู้ความจริงของรูปธรรมนามธรรมมาอย่างโชคโชนจนมันเห็นแจ้งว่ารูปธรรมนามธรรมทั้งหลายทั้งปวงนะ
เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาแล้วมันถึงจะเป็นกลางตรงสังขารุปเปกขาญาณเนี่ยจิตดวงที่ได้สังขารุปเปกขาญาณเนี่ยจะมีทางแยกทางแยกนี้มี3เส้นทางคล้ายๆเดินมาแล้วเจอทางแยกนะที่จริงมีทางแยก2 ทางนะมี2 ทางแต่ว่ามันมีนับเป็น3เพราะเส้นทางที่ตัวเองเดินมาอย่างเราภาวนามานะจิตเราขึ้นสังขารุปเปกขาญาณแล้วเสื่อมอันนี้คล้ายๆวิ่งไปแล้วก็ยูเทิร์นกลับนะวิ่งแล้วยูเทิร์นกลับไปตั้งไกลเนี่ยเพิ่งนึกได้อ้าวหลงทางว่ายูเทิร์นใหม่นะพอมาถึงแยกนี้ยูเทิร์นกลับอีกแล้วนะส่วนใหญ่สัตว์ในวัฏฏะมันทำแบบนี้แหละมันถึงข้ามภพข้ามชาติไม่ได้สักทีนะอีกวิธีหนึ่งอีกทางเลือกหนึ่งอีกช้อยหนึ่งเราไม่ได้เลือกนะจิตเป็นคนเลือก ถ้ามันภาวนาไปเจริญนะแล้วก็ท้อแท้ถอดใจเสื่อมเนี่ยเหมือนเราขับรถไปแล้วยูเทิร์นนะหรือเราภาวนาไปเรื่อยๆมาถึงความเป็นกลางต่อความปรุงแต่งแล้วเนี่ยบุญบารมีเรามากพอศีลสมาธิปัญญาเราดีพออริยมรรคจะเกิดขึ้นเนี่ยมันคล้ายๆเราเลี้ยวขวาแล้วเลี้ยวขวาไปแล้วเกิดอริยมรรคขึ้นกระบวนการที่จิตจะเกิดอริยมรรคมีกระบวนการนะไม่ใช่นั่งสมาธิแล้วโอ้บรรลุโสดานะนั่งอีกหน่อยครั้งที่2โอ้สกิทาคาแล้วนะหัวโขกพื้นครั้งที่4เป็นพระอรหันต์พอกลับบ้านเป็นปุถุชนเหมือนเดิมอีกแล้วนะอย่างนี้เรื่องเหลวไหลอย่างยิ่งเลยมันมีกระบวนการที่จิตจะตัดสินความรู้นะกระบวนการของอริยมรรคพอจิตอยู่ในสังขารุปเปกขาญาณความเป็นกลางเนี่ยไม่มีความกระเพื่อมหวั่นไหวของจิตนะจิตไม่มีความยินดีจิตไม่มีความยินร้ายคำว่าสักว่ารู้คำว่าสักว่าเห็นมันอยู่ตรงนี้นี่พวกเราภาวนาวัน2 วันแล้วมาคุยอวดแล้วหนูสักว่ารู้หนูสักว่าเห็นหลวงพ่อก็หลวงพ่อก็สักว่ารู้ว่าเห็นแกว่ะนะแต่ไม่เชื่อแกสักคำหนึ่งที่แกพูดนะมันเป็นไปไม่ได้โอ้กว่าจะสักว่ารู้ว่าเห็นเนี่ยนะฝึกกันหนักหนาสาหัสนะต้องเป็นกลางต่อสังขารจริงๆไม่ใช่สักว่ารู้ว่าเห็นด้วยปากแต่ใจไม่ได้เป็นเนี่ยพอถ้ามันสักว่ารู้ว่าเห็นเนี่ยนะใจจะหมดเจตนาที่จะเอาอันนี้เจตนาที่จะไม่เอาอันนี้โลภะเจตนาจะไม่มีอยากได้อันนี้อยากได้อันนี้อะไรไม่มีนะโลภะเจตนาเนี่ยมันเป็นเจตนาทางใจเรียกมโนสัญญาเจตนาชื่อมันยาวไม่จำเป็นต้องฟังแต่จำเป็นต้องฟังเพราะมีหูแล้วก็มีเสียงมันจำเป็นต้องฟังแต่ไม่จำเป็นต้องใส่ใจชื่อมันไม่สำคัญหรอกมโนสัญญาเจตนาเนี่ยทำให้จิตกระทำกรรมจิตสร้างภพสร้างชาติขึ้นมาอีกนะเพราะฉะนั้นตราบใดที่ยังมีความจงใจมีเจตนานะที่จะทำอะไรอย่างหนึ่งอย่างใดทางใจอยู่เนี่ยอริยมรรคยังไม่เกิดสิ่งที่เกิดคือภพนะเจตนาเป็นตัวสร้างภพนั้นตัวโลภะเจตนานี่นะสร้างภพขึ้นมาภพอะไรที่นักปฏิบัติสร้างภพของนักปฏิบัติดูดีดูเรียบร้อยดูสงบเสงี่ยมติ๋มนักปฏิบัติต้องติ๋มแต๋วหน่อยอะไรเงี้ยดูดีนะนักปฏิบัติกระโชกโฮกฮากอะไรดูไม่ดีนี่ดูแต่เปลือกนะกระโชกโฮกฮากมันเป็นกริยาเป็นความเคยชินอะไรเงี้ยบางคนวาจามันเรียบร้อยมีกริยามารยาทเรียบร้อยแต่ใจมันชั่วก็ได้นะคนละเรื่องกันนะเนี่ยพอเวลาเราภาวนามานะจนกระทั่งใจเป็นกลางเจริญวิปัสสนามาเต็มที่แล้วใจมันเป็นกลางต่อความปรุงแต่งแล้วบารมีเราพอศีลเราดีสมาธิเราดีนะจิตมันจะรวมลงไปมันจะรวมเข้าอัปปนาสมาธินะเข้าฌานนะถึงฌานเลยเกิดมาชาตินี้ยังไม่เคยเข้าฌานนะเจริญปัญญาเนี่ยด้วยคณิกาสมาธิไปเรื่อยถึงจุดหนึ่งจิตเข้าฌานแล้วจิตจะไปเดินปัญญาในฌานนะ2-3 ขณะถ้าพวกปัญญาแก่กล้าจะเดินในฌานเนี่ยสองขณะเดินปัญญาถ้าพวกปัญญายังไม่แก่กล้าจะเดินในฌานเดินปัญญาในฌาน3 ขณะถึงจะรู้เรื่องถึงปัญญาอ่อนหน่อยต้องเจริญปัญญามากหน่อยถึงจะได้ผลพวกที่ปัญญี4แก่กล้าเนี่ยเดิน2 ขณะเองมันจะขนาดมันเป็นยังไงจิตมันจะไหวตัวขึ้นมาสิ่งบางสิ่งเกิดขึ้นแล้วสิ่งนั้นดับไป
ทำไมใช้คำว่าสิ่งบางสิ่งเกิดขึ้นแล้วสิ่งนั้นดับไปเพราะไม่มีชื่อนะไม่มีชื่อไม่มีสัญญาเข้าไปหมายว่าอันนี้คืออันนี้คือโลภโกรธหลงเนี่ยโลภเกิดแล้วดับโกรธเกิดแล้วดับหลงเกิดแล้วดับไม่มีความคิดอย่างนี้ไม่มีเลยเห็นแค่สภาวะบางอย่างเกิดแล้วดับนะตรงนี้มีสัญญาไหมมีสัญญาแต่สัญญาตัวเนี้ยมองไปที่ความเป็นไตรลักษณ์นะแต่ไม่มีสัญญาอย่างโลกว่านี่ผู้หญิงนี่ผู้ชายนี่สีเขียวนี่สีเหลืองอันนี้สัญญาโลกสัญญาในขั้นละเอียดเนี่ยนะไม่มีภาษาไม่มีภาษานะแต่มันเป็นความหมายรู้ของจิตเองถึงความเป็นไตรลักษณ์ของสภาวธรรมที่เกิดขึ้นบางท่านหมายรู้อนิจจังบางท่านหมายรู้ทุกขังบางท่านหมายรู้อนัตตาอนิจจังหมายถึงว่าสิ่งซึ่งเคยมีแล้วมันไม่มีนะทุกขังหมายถึงสิ่งที่กำลังมีเนี่ยกำลังถูกบีบคั้นให้ไม่มีอนัตตาหมายถึงสิ่งทั้งหลายจะมีเพราะมีเหตุนะถ้าหมดเหตุสิ่งนั้นก็ไม่มีเนี่ยคืออนัตตาใจมันจะแจ้งขึ้นมาในมุมใดมุมหนึ่งนะไม่มีใครบรรลุด้วยการเห็นไตรลักษณ์ไม่มีหรอกนะมีแต่เห็นอนิจจังหรือทุกขังหรืออนัตตามุมใดมุมหนึ่งนะพอมันเห็นความจริงว่าสภาวะที่เกิดขึ้นมาแล้วดับไปเกิดขึ้นมาแล้วดับไปเนี่ยนะไม่เที่ยงเป็นทุกข์หรือเป็นอนัตตาแล้วจิตจะวางสภาวะแล้วทวนกระแสเข้ามาหาธาตุรู้นะมันจะมีภาวะที่ทวนเข้ามาตรงที่มันวางอารมณ์ตรงนั้นนะมันวางโลกตรงที่มันทวนเข้ามาหาธาตุรู้มันยังมาไม่ถึงธาตุรู้ตรงนี้ยังไม่ใช่อริยะนะจะเป็นภาวะที่ข้ามลูกข้ามดอกในตำราเรียกโคตรภูนะเป็นชั่วขณะเดียวเหมือนการกระโดดจากเรือขึ้นฝั่งแป๊บเดียวเท่านั้นข้ามไปแล้วนะพวกเราถ้าโดดไม่เป็นก็ลงน้ำนะ ตกล่องตรงกลางแต่ตรงนี้ถ้าพลังพอแล้วมันจะข้ามไปสู่ฝั่งโลกุตระตรงที่อริยมรรคเกิดเนี่ยนะอาสวะกิเลสจะถูกอริยมรรคแหวกออกนะอาสวะที่ห่อหุ้มจิตอยู่เนี่ยจะถูกแหวกออกจิตดวงนี้คือจิตผู้รู้นะจิตผู้รู้นะไม่ใช่จิตกระจอกง่อยๆทางตาหูจมูกลิ้นกายอะไรพวกนี้ที่เป็นจิตผู้รู้ไม่ใช่ผู้เพ่งด้วยนะไม่ใช่ผู้หลงด้วยมันถูกอาสวะกิเลสห่อหุ้มอยู่ถูกอวิชชาหล่อเลี้ยงไว้นะตรงที่อริยมรรคเกิดเนี่ยมันจะแหวกออกนะถัดจากนั้นเนี่ยแสงสว่างจะปรากฏขึ้นอาโลโกวิทปาธิแสงสว่างเกิดขึ้นนะมันจะมี3ช็อตนะสำหรับพวกที่ปัญญีสีแก่กล้าถ้าปัญญีสีไม่แก่กล้ามันจะมี2ช็อตตรงที่ผลเกิดอริยผลเนี่ยอริยมรรคเกิดเท่ากัน1ขณะอริยผลเกิด2หรือ3แล้วพวกปัญญีสีอ่อนหน่อยนะก็เกิด2เพราะฉะนั้นความรอบรู้แตกฉานอะไรเนี่ยจะน้อยหน่อยนะแล้วถ้าเป็นโสดาขึ้นมานะก็ยังเป็นประเภทเกิดหลายชาตินะถ้าประเภทปัญญีสีแก่กล้าเหลือชาติเกิดไม่มากนะโสดาไม่ใช่ทุกองค์เกิด7ชาตินะโสดาบางองค์เนี่ยกำลังแก่กล้ามากเกิดชาติเดียวก็มีนะไม่ใช่ทุกคนโอ้ได้โสดาต้อง7ชาติไม่ใช่นั่นคิดเอาเองมันขึ้นอยู่กับกำลังของการตัดกิเลสนี่แหละถ้ากำลังมันมากนะก็ล้างกิเลสไปได้เยอะนะเนี่ยถ้าเป็น3ช็อตนะอันแรกมันจะว่างอันที่2มันจะสว่างอันที่3มันจะเบิกบานขึ้นมานะอาโลโกวิทปาธิแสงสว่างเกิดขึ้นให้เกิดขึ้นทุกคนนะส่วนความเบิกบานจะเกิดหรือไม่แน่นะบางท่านเป็นอุเบกขาบางท่านเป็นโสมนัสนะแตกต่างกันไปแล้วถัดจากนั้นจิตจะถอนออกกลับมาอยู่ในโลกธรรมดาอย่างเงี้ยแล้วจะทวนกลับเข้าไปดูกิเลสอะไรล้างไปแล้วถาวรกิเลสอะไรยังอยู่ต้องสู้ต่อนี่เรียกว่าปัจเจเวคขณาญาณหรือวิมุตติญาณทัศนะมีหลายชื่อไม่ต้องไปเรียนมันหรอกดูของจริงๆเอานี่ทางเลี้ยวทางหนึ่งนะทางเลี้ยวอีกทางหนึ่งพวกพุทธภูมิมาถึงสังขารุปเปกขาญาณแล้วถ้าไม่เสื่อมซะก่อนนะแล้วไปเจอพระพุทธเจ้าพระองค์ใดองค์หนึ่งพระพุทธเจ้าก็ไปทำบุญทำอะไรอย่างมหาศาลในพระพุทธเจ้า
เราก็ตั้งความปรารถนาว่าขอเป็นพระพุทธเจ้าองค์หนึ่งถ้าตรงนั้นจิตพร้อมจะบรรลุพระอรหันต์แล้วนะมันได้สังขารุปเปกขาญาณมาแล้วพร้อมจะเป็นพระอรหันต์แล้วนะแล้วพระพุทธเจ้าเห็นว่าไม่ถอยแน่ก็จะพยากรณ์ให้งั้นพวกโพธิสัตว์มีเยอะนะแต่โพธิสัตว์ที่ได้รับพยากรณ์นะเหลือไม่เยอะแล้วละเหลือน้อยลงไปนะนับจำนวนได้เนี่ยมันมี3 ช้อยถ้าเข้าภาวนามาจนถึงความเป็นกลางอันที่1ยูเทิร์นนะอันที่2ไปโลกุตระอันที่3ไปพุทธภูมินะไม่ต้องห่วงจิตมันเลือกของมันเองเราเลือกไม่ได้หรอกนะบางคนบอกว่าไม่กล้าภาวนากลัวเดี๋ยวมันจะบรรลุมรรคผลแล้วอยากเป็นพุทธเจ้าแล้วจะไม่ได้เป็นไอ้เนี่ยไม่ได้เป็นหรอก ยังอ่อนหัดมากเลยยังอ่อนหัดมากเลยไม่ได้เป็นหรอกนะค่อยๆฝึกนะธรรมะของพระพุทธเจ้ายังไม่ได้สูญไปนะแต่ถ้าเราไม่รักษาเราไม่สืบทอดนะอย่างน้อยก็ศึกษาปริยัติลงมือปฏิบัติแล้วถึงปฏิเวทธรรมคือเข้าถึงความจริงความบริสุทธิ์หลุดพ้นนะธรรมะก็จะย้ายจากตู้พระไตรปิฎกเข้ามาอยู่ในใจเราธรรมะที่อยู่ในตามตู้เนี่ยไม่มั่นคงปลวกเอาไปกินก็ได้ธรรมะที่เข้ามาอยู่ในใจเราเนี่ยไม่หายไปไหนข้ามภพข้ามชาติไปได้นะไม่สูญหรอกชาตินี้ภาวนามาเดี๋ยวชาติหน้ามันไปต่อได้ค่อยๆฝึกเอายกเว้นพวกยูเทิร์นนะพวกยูเทิร์นมันไม่ไปไหนหรอกมันยูเทิร์นอยู่แถวนี้แหละนะพวกหัดขับรถนะขับไปขับมาพอไหวไหมวันนี้รู้เรื่องไหมแน่ใจนะว่ารู้ สมัยก่อนเรียนกับหลวงปู่ดูลพอหลวงปู่สอนแล้วหลวงปู่ถามเข้าใจไหมไม่เข้าใจครับแต่จะจำไว้นะท่านบอกดีนะจำไว้นะเข้าไปกราบท่านครั้งสุดท้ายนะ36 วันก่อนท่านจะมรณภาพตอนนั้นไปกัน3 คนมั้งไปกัน3 คนท่านก็สอนพบผู้รู้ให้ทำลายผู้รู้พบจิตให้ทำลายจิตจึงจะถึงความบริสุทธิ์อย่างแท้จริงท่านสอนหลวงพ่อแล้วท่านก็ถามเข้าใจไหมไม่เข้าใจเลยครับแต่จะจำไว้ท่านบอกจำไว้นะจำไว้เช้าขึ้นอีกวันหนึ่งนะลงมาโคราชเขาไปกราบหลวงพ่อพุธหลวงพ่อพุธถามไงนักปฏิบัติไปรอบนี้หลวงปู่สอนอะไรท่านเห็นหน้าหลวงพ่อท่านรู้เลยว่าไปหาหลวงปู่ดุลมาท่านไม่ใช่ธรรมดานะส่วนใหญ่ที่ไปเนี่ยจากกรุงเทพไปหาท่านเฉยๆแต่ถ้ารอบไหนไปหาหลวงปู่ดุลมาเนี่ยท่านจะถามเลยไงรอบนี้นะหลวงปู่สอนอะไรบอกรอบนี้หลวงปู่สอนพบผู้รู้ให้ทำลายผู้รู้พบจิตให้ทำลายจิตจึงจะถึงความบริสุทธิ์อย่างแท้จริงนะท่านก็บอกพบผู้รู้ทำลายผู้รู้พบจิตทำลายจิตท่านจะพูดช้าๆนะนี่คือสุดยอดของกรรมฐานจุดสูงสุดของกรรมฐานท่านบอกอย่างนี้เลยนะแล้วท่านก็บอกต่อคุณกับอาตมาทำกติกากันใครทำลายได้ก่อนให้มาบอกกันนะเราก็รู้ว่านี่เป็นอุบายของท่านท่านเป็นครูบาอาจารย์ผู้ใหญ่เราเด็กกระโปโลเพิ่งภาวนาไม่นานทำไมท่านพูดถึงขนาดนี้ท่านพูดอย่างนี้เพราะหลวงพ่อเป็นลูกศิษย์หลวงปู่ดูลหลวงปู่ดูลอาวุโสกว่าท่านการที่พระผู้น้อยจะไปล้วงลูกเอาลูกศิษย์ของพระอาวุโสมาสอนเนี่ยไม่ดีเลยไม่ใช่มารยาทนี่มารยาทท่านงามท่านบอกว่าใครได้ก็มาแลกกันอะไรเงี้ยนะไม่ได้บอกว่าจะมาสอนนะนี่เป็นความงามของท่านนะไม่ใช่ว่าหลวงพ่อเก่งนะหลวงพ่อฟังออกที่ท่านพูดนะถ้าฟังไม่ออกโอ้โหกูเก่งเว้ยเท่าเทียมหลวงพ่อพุธหนึ่งนั่นลงนรกซะเปล่าๆนะโง่ผ่านมานานนะหลายปีตอนหลังๆท่านเป็นมะเร็งเป็นอะไรนะไม่ค่อยเจอท่านครั้งสุดท้ายที่เจอท่านเนี่ยท่านมาเทศที่ทีโอทีพอเทศเสร็จหลวงพ่อเข้าไปกราบท่านบอกหลวงพ่อผมไม่พบหลวงพ่อนานแล้วท่านบอกหลวงพ่อจำได้นักปฏิบัติมีไม่มากอะห
ลวงพ่อครับผมยังทำลายผู้รู้ไม่ได้นะท่านก็ยืดตัวขึ้นมาเลยนะจิตเนี่ยนะส่งพลังมหาศาลเลยสว่างไสวขึ้นมาทันทีเลยท่านบอกว่าจิตผู้รู้เหมือนฟองไข่เหมือนฟองไข่ไก่อย่างเงี้ยจิตผู้รู้เหมือนฟองไข่เมื่อลูกไก่เติบโตเต็มที่มันจะเจาะทำลายเปลือกออกมาเองอันนี้หมายถึงว่าเราอย่าทะลึ่งไปทำลายผู้รู้เขานะให้จิตมันเติบโตด้วยศีลด้วยสมาธิด้วยปัญญาสูงสุดก็คือความรู้แจ้งแทงตลอดอริยสัจแล้วมันจะทำลายเปลือกออกมาเปลือกนั่นคืออาสวะจิตผู้รู้จะทำลายอาสวะออกมาแล้วจิตนั้นจะสิ้นสภาวะของความเป็นจิตมันจะเป็นธาตุรู้กลายเป็นธาตุบริสุทธิ์ขึ้นมาธาตุรู้สนุกนะเรียนธรรมะไม่ใช่กระจอกหรอกค่อยๆฝึกว่ามาเลขหนึ่งค่ะครั้งก่อนส่งการบ้านหลวงพ่อบอกสมาธิยังไม่พอใจฟุ้งซ่านให้ไปฝึกรู้ทันใจตัวเองใจไหลไปก็รู้ไปเพ่งเคร่งเครียดก็รู้หนูไปฝึกให้ใจไหลแล้วพยายามรู้ตลอดหลายเดือนที่ผ่านมารู้สึกใจแน่นจิตมันจับอารมณ์แน่นจนเมื่อเช้าขับรถมารู้สึกกายกับใจมันแยกออกจากกันได้จิตไหลไปมาก็รู้หนูเข้าใจถูกไหมคะขอการบ้านไปทำต่ออีก6 เดือนค่ะนั่นแหละที่ทำอยู่ถูกแล้วนะแต่ตอนที่ทำมันผิดมันมีความโลภมันจงใจที่จะดูมันก็เลยแน่นนี่ตอนมาถึงวัดขับรถมาเนี่ยมันหมดความจงใจพอดีนะจิตขันมันก็แยกผู้รู้มันก็เด่นขึ้นมามันก็ถูกแต่ที่เราถูกตรงนี้ได้ก็เพราะที่เราฝึกมานั่นแหละนะที่ฝึกมาไม่ได้เสียเปล่านะที่ฝึกแล้วแน่นฝึกแล้วแน่นอะไรนะค่อยๆฝึกไปทีหลังมันก็ลดการแน่นลงแน่นเกิดเพราะโลภอยากรู้ตลอดเวลาอยากดีตลอดอะไรเงี้ยนี่พอมันรู้ว่าจริงๆทำไม่ได้ใจมันคลายออกนะมันก็โล่งขึ้นมาดีทำถูกแล้วล่ะแต่นานๆมันจะเกิดทีนะแล้วก็ไม่ต้องไปร่ำร้องให้มันเกิดอีกถ้าเรียกร้องให้เกิดอีกมันจะไม่เกิดนะแต่ถ้าเราภาวนาของเราสม่ำเสมอไปนะใจเราค่อยเพ่งน้อยลงน้อยลงค่อยเบาค่อยสบายมันก็เห็นมันเคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลงมันเป็นแค่ของถูกรู้ถูกดูไม่มีตัวเราสักที่เดียวนะปัญญามันเกิดดีที่ได้ลิ้มรสนะลิ้มรสการปฏิบัติการปฏิบัติไม่ใช่การนั่งเพ่งจนเหน็ดเหนื่อยแต่อาศัยการเริ่มต้นมันก็เพ่งทุกคนแหละนะแล้วมันจะค่อยคลายออกพอมันคลายออกแล้วมันพอดีมันก็เห็นสภาวะเกิดดับได้ถูกต้องแล้วนะไปฝึกนะอดทนไว้หมายเลข10ค่ะคราวที่แล้วหลวงพ่อให้ไปดูสุขทุกข์ดีชั่วและทำในรูปแบบกระผมทำในรูปแบบโดยนั่งสมาธิและดูลมหายใจเข้าพุทออกโททุกวันเห็นจิตไหลไปคิดแล้วจิตรู้เกิดเองสว่างแวบขึ้นเองในบางครั้งขอหลวงพ่อเมตตาชี้แนวทางปฏิบัติต่อไปครับที่ปฏิบัติมามันถูกต้องแล้วนะมันก็มีแต่ทำต่อไปจนมันพอมันก็วางดีที่ฝึกอยู่จิตมันมีกำลังมากขึ้นแล้วละรู้สึกเปล่ากำลังนี้ไม่ใช่เราสร้างขึ้นมามันสะสมจากการที่เราเจริญสติเจริญสมาธิมันสะสมขึ้นมามีกำลังขึ้นมาจิตมันก็ถอนตัวขึ้นมาเป็นคนดูมันถ้าจิตไม่มีกำลังจิตก็หล่นลงไปเป็นผู้แสดงจมลงไปในขันนี่จิตมันถอนตัวขึ้นมาดีแล้วล่ะไปฝึกอีกไปเดี๋ยวนี้เรียนมานานยังกี่เดือน3เดือนที่3พวกที่เรียน30 ปีฟังไว้นะ คนรุ่นหลังๆนี่นะเขาเรียกรุ่นหลังมันเด็ดดวงมากเลยเลข42ค่ะตอนปฏิบัติจริงจัง
มีอยู่ช่วงหนึ่งเห็นความทุกข์บีบคั้นแผดเผาแม้แต่การหายใจเข้าออกก็ทุกข์เวลาดูหนังก็ไม่สนุกทานอะไรก็ไม่อร่อย รู้สึกแยะๆในปากเหรอทำให้เข็ดกลัวกับการปฏิบัติเหรอทำไมหลวงพ่อฉันอะไรมันก็อร่อยไปหมดอ่ะ กินข้าวเปล่ายังอร่อยเลย ควรมีวิธีวางกายวางใจอย่างไรให้ถูกต้องคะใจมันยังไม่เป็นกลางนะสมาธิมันยังไม่พอแล้วก็ใจก็ยังไม่เป็นกลางใจมันฟุ้งซ่านเก่งมันช่างคิดนี่มันช่างคิดเราก็อย่าไปเชื่อมันเราก็มาคิดพุทโธคิดอะไรของเราไปเรื่อยๆนะสะสมตรงเนี้ยเยอะๆจิตจะมีกำลังขึ้นมาพอจิตมีกำลังขึ้นมาขันมันแยกออกได้มันจะเห็นในร่างกายก็ส่วนหนึ่งสุขทุกข์ก็ส่วนหนึ่งดีชั่วก็ส่วนหนึ่งจิตที่เป็นคนรู้อยู่อีกส่วนหนึ่งมันแยกเองนะมันไม่ได้ทำอะไรอ่ะมันก็แยกให้เราดูแล้วเห็นทุกส่วนไม่มีตัวเรามันก็เห็นเองอีกแหละอย่าคิดเยอะนะอย่าคิดเยอะคนคิดเยอะคิดมากยากนานนะยากนานไม่ต้องคิดเยอะรู้สภาวะที่กำลังปรากฏในปัจจุบันรู้สิ่งที่เกิดในปัจจุบันรู้ไปเรื่อยๆรู้ไปสบายๆนะพอสิ่งที่เกิดในปัจจุบันไม่ว่าดีหรือชั่วสุขหรือทุกข์เกิดขึ้นใจยินดีให้รู้ทันใจยินร้ายให้รู้ทันรู้อย่างนี้ไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็ก้าวหน้าได้ที่ฝึกอยู่ไม่เร็วหรอกนะใช้ได้หมายเลข56ค่ะมาส่งการบ้านครั้งแรกครับอยากทราบว่าจิตตื่นหรือยังย่อหย่อนด้านไหนหรือเหตุปัจจัยใดเป็นเหตุที่ควรจะเพิ่มหรือละเพื่อให้ก้าวหน้าในธรรมยิ่งขึ้นไปครับผู้รู้มันก็เกิดแล้วละนะเราย่อหย่อนตรงไหนเราก็สังเกตเอานะวินยูชนรู้ด้วยตัวเองสังเกตเอาตรงไหนที่เรายังบกพร่องก็รู้เอานะแต่ละคนมันจะมีกิเลสที่พวกเราแพ้ง่ายนะที่เจ้าตัวแพ้ง่ายบางคนแพ้โทสะบางคนแพ้ราคะเนี่ยบางคนแพ้ความฟุ้งซ่านบางคนแพ้ความเศร้าอยู่เฉยๆจิตก็เศร้าอะไรเงี้ยมันมีจุดอ่อนของแต่ละคนเรารู้จุดที่บกพร่องของเราจุดที่เข้มแข็งของตัวเองเรียนรู้มันไปเรื่อยๆตามที่มันเป็นธรรมะไม่จำเป็นต้องถามใครอย่างโลภโกรธหลงเป็นยังไงเนี่ยมันก็อยู่ในใจเรามันเกิดแล้วมันแสดงไตรลักษณ์มันเกิดได้ดับได้มันก็อยู่ที่ใจเราเพราะฉะนั้นเราเรียนรู้อยู่ที่ใจของเรานี้เรื่อยๆไปไม่ว่าสุขหรือทุกข์ไม่ว่าดีหรือชั่วล้วนแต่เกิดแล้วดับทั้งสิ้นเนี่ยเฝ้ารู้เฝ้าดูอย่างนี้เรื่อยๆไปกิเลสตัวไหนแรงสู้ไม่ได้อย่างนี้ราคะมันแรงขึ้นมาเนี่ยสู้ไม่ไหวก็นึกถึงศีลไว้นะมีศีลเนี่ยเป็นเครื่องมือที่หยาบที่สุดเวลากิเลสแรงที่สุดเนี่ยสู้ด้วยศีลยังไงก็ไม่ผิดศีลพอกิเลสมันอ่อนตัวลงเนี่ยเราสู้ด้วยสมาธินะถ้ากิเลสมันสู้เราไม่ไหวแล้วเราเจริญปัญญานะมันเป็นอาวุธ3 ตัวอาวุธอันหนึ่งศีลเนี่ยใช้ต่อสู้ในช่วงที่กิเลสเข้มแข็งกว่าตัวเราเข้มแข็งกว่าจิตใจเราอย่างมันยั่วยุเราจนจะผิดศีลอยู่แล้วเนี่ยข่มใจไม่ยอมผิดศีลเพราะฉะนั้นศีลเนี่ยเอาไว้สู้กับกิเลสที่มันเข้มแข็งกว่าเราสมาธิเนี่ยเอาไปสู้กับกิเลสที่พอๆกับเราผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะเดี๋ยวก็สงบเดี๋ยวก็ฟุ้งซ่านเนี่ยผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะส่วนปัญญาเนี่ยเอาไว้ปราบกิเลสนะเป็นช่วงที่ตัวเราจิตใจเราเข้มแข็งแล้วเราถึงเจริญปัญญาแต่ไม่ว่าใครก็ตามนะถึงเจริญปัญญาเก่งแค่ไหนไม่นานพลังของจิตก็ตกเพราะฉะนั้นการทำสมาธิเนี่ยต้องทำทุกวันนะต้องทำทุกวันจิตถึงจะมีกำลังไปเจริญปัญญาได้จริงถ้าเจริญปัญญารวดไปเลยเนี่ยแล้วไม่ยอมทำสมาธิเลยเนี่ยมันจะผิดเหมือนที่หลวงพ่อเคยผิดนะหลวงพ่อเคยผิดนะไปติดวิปัสสนูชนิดที่เรียกว่าโอภาสวิปัสสนูชนิดโอภาสมันเกิดจากเห็นกิเลสมันผุดขึ้นมาผุดขึ้นมาเราก็รู้เฉยๆแล้ว
นะเรานึกว่ารู้เป็นกลางนะเสร็จแล้วกิเลสนี่มันเคลื่อนออกข้างนอกนะมันเคลื่อนออกไปข้างนอกจิตเราก็เคลื่อนตามกิเลสไปข้างนอกแล้วกิเลสนี้ดับลงไปจิตเราไปอยู่ข้างนอกโดยเราคิดว่ายังตั้งมั่นอยู่นะมองไม่ออกแล้วว่าจิตไม่ถึงฐานตัวเนี้ยว่างสว่างสบายเพลินอยู่งั้นนะเป็นปีเลยจนหลวงพ่อสงสัยว่าทำไมไม่มีพัฒนาการหลวงพ่อเลยไปถามหลวงตามหาบัวท่านบอกว่าที่บอกว่าดูจิตนั้นดูไม่ถึงจิตแล้วต้องเชื่อเรานะเราผ่านมาด้วยตัวเองตรงนี้สำคัญนะอะไรๆสู้บริกรรมไม่ได้นี่หลวงพ่อบริกรรมอย่างเดียวนี่ไม่ถนัดหลวงพ่อหายใจเข้าพูดออกโทด้วยถึงถนัดพอกลับมาทำเนี่ยจิตรวมเข้ามาปุ๊บเนี่ยรู้เลยว่าที่ผ่านมาจิตไม่เข้าฐานนะจิตไปว่างอยู่ข้างนอกเหมือนคุณตอนเนี้ยจิตว่างอยู่ข้างนอกดูออกยังลองหายใจซิอย่าดึงจิตนะหายใจเฉยๆหายใจไปเฉยๆหายใจธรรมดาไม่ต้องหายใจเพื่อกๆหายใจแบบปกติเลยตรงนี้กับตะกี้ก็ไม่เหมือนกันแล้วรู้สึกไหมนะถ้าจิตของคุณออกไปอย่างตะกี้มันเจริญปัญญาไม่ได้จริงจิตมันต้องตั้งมั่นนะต้องอยู่กับตัวเองเงี้ยแล้วมันถึงจะเจริญปัญญาได้จริงเพราะฉะนั้นสิ่งที่ต้องระวังก็คือระวังสมาธิมันจะไม่พอแล้วจิตมันจะออกไปอยู่ข้างนอกแล้วนึกว่ายังดูจิตอยู่ที่แท้ไม่ได้ดูจิตแล้วนะดูไม่ถึงแล้วจับได้ไหมจับประเด็นได้ไหมที่หลวงพ่อบอกนะไปทำเอาต้องแบ่งเวลาไว้ทำสมถะนะไม่งั้นจิตจะออกนอกไปหมายเลข67ค่ะตื่นเต้นมากปกติเดินจงกรมครึ่งชั่วโมงนั่งครึ่งชั่วโมงภาวนาพุทโธตั้งต้นแล้วก็เปลี่ยนเป็นรู้สึกตัวรู้สึกว่าจิตมีกำลังมากขึ้นรู้สึกตัวบ่อยขึ้นหนูภาวนาถูกไหมคะถูกแต่หนูยังฟุ้งซ่านอยู่นะถูกแล้วสังเกตไหมใจมันวิ่งไปวิ่งมาตลอดนะเพราะฉะนั้นหนูอย่าทิ้งพุทโธเลยนะพุทโธพุทโธไปเรื่อยอยู่ในโลกข้างนอกเนี่ยถ้าไม่ต้องทำอะไรที่ต้องคิดนะก็คิดพุทโธไว้ดีกว่าให้มันคิดร้อยเรื่องพันเรื่องการที่เราคอยคิดพุทโธพุทโธใจเราจะมีแรงนะแล้วพอมันทิ้งพุทโธไปเราจะรู้ได้เร็วไหลปุ๊บรู้ปั๊บไหลปุ๊บรู้ปั๊บเนี้ยไม่งั้นใจหนูมันไม่มีหลักยึดไปมันอ่อนไปนะมันจะฟุ้งไปตรงนี้ดูออกไหมที่ใจมันยังฟุ้งเก่งอยู่ดูออกไหมหรือว่าคิดว่าไม่ฟุ้งแล้วฟุ้งนะนั่นแหละหนูปรับตรงเนี้ยใจมันฟุ้งเกินไปนิดหนูพุทโธไปเรื่อยๆหลวงตามหาบัวท่านเคยสอนนะว่าท่านพุทโธตั้งแต่ต้นจนจบเลยนะแต่ไม่ได้ท่องพุทโธให้จิตสงบนะพวกเรียนอภิธรรมบางทีไปว่าท่านพุทโธอะไรพุทโธไม่มีสภาวะก็โง่เองสิถึงไม่มีพุทโธแปลว่าจิตเพราะฉะนั้นท่านพุทโธไปจิตท่านเป็นยังไงท่านรู้อย่างนี้ทำไมจะจบไม่ได้เพราะฉะนั้นเราพุทโธไปเรื่อยๆนะอย่าทิ้งมันไม่งั้นใจมันจะฟุ้งเกินไปคนต่อไปหมายเลข81ค่ะก่อนนอนจะนอนดูร่างกายหายใจจิตจะค่อยๆถอนตัวจากกายและตัดความรับรู้และเสียงจิตจะวิ่งทวนกลับกระผมได้ตามดูซึ่งมีอาการตกใจบ้างและไม่เป็นกลางบ้างขอความเมตตาหลวงพ่อแนะนำให้ผ่านขั้นตอนนี้ด้วยครับมันไม่ใช่ขั้นตอนอะไรหรอกการปฏิบัติเราก็ต้องทำอยู่อย่างนี้แหละทำไปเรื่อยๆสะสมไปหลวงปู่เทศท่านเคยสอนนะบอกปฏิบัติมันก็เหมือนกินข้าวแหละมีหน้าที่กินไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็อิ่มเองแหละเวลาอิ่มมันก็รู้ด้วยตัวเองนะตอนนี้มันยังไม่อิ่มภาวนาไปจนมันอิ่มทำอย่างที่ทำนี่แหละแล้วก็คอยรู้เวลาจิตมันหลงไปคิดจิตมันชอบไหลไปคิดเราก็รู้แล้วก็กลับมาอยู่กับกรรมฐานเราไม่ไปดึงจิตคืนนะจิตไหลไปคิดก็ช่างมันในตัวโน้นเราก็มาอยู่กับกรรมฐานของเราต่อแล้วเดี๋ยวไหลอีกรู้อีกไหลอีกรู้อีกไปเรื่อย
เราก็จะเห็นว่าจิตรู้ก็ไม่เที่ยงจิตที่ไหลไปก็ไม่เที่ยงตัวนี้ก็เดินปัญญาแล้วนะเป็นการเดินปัญญาในขั้นละเอียดด้วยซ้ำไปอย่างตอนนี้จิตลงไปคิดทราบไหมนะไหลวูบไปอย่างเงี้ยนะคนนี้คิดด้วยหัวข้างซ้ายนะมันไหลวูบไปแล้วก็รู้ทันเนี่ยเห็นไหมว่ามันสายไปสายมานะเนี่ยเราก็รู้ว่ามันสายเนี่ยเฝ้ารู้เฝ้าดูมันไปนะแต่ถ้าดูจนมันเหนื่อยแล้วก็กลับมาทำกรรมฐานหายใจเข้าพูดออกโทอะไรอย่างนี้ก็ได้จะไปเจริญปัญญาตลอดเวลาทำไม่ได้หรอกมันเหนื่อยนะต้องทำสมถะบ้างหมายเลข114ค่ะปัจจุบันผมนั่งสมาธิสวดมนต์เช้าเย็นทุกวัน 5-10 นาทีระหว่างวันก็พยายามดูกายที่เคลื่อนไหวเห็นสภาวะอารมณ์โกรธไม่พอใจหงุดหงิดค่อนข้างบ่อยจิตใจฟุ้งซ่านคิดนู่นนี่ตลอดเวลาก็ใช้วิธีรู้อย่างที่มันเป็นดับบ้างไม่ดับบ้างบางครั้งดู YouTube หลวงพ่อจิตก็คิดอกุศลเองผมขอขมากรรมต่อหลวงพ่อด้วยครับที่ผมปฏิบัติอยู่ดูกายและจิตถูกต้องไหมครับและจิตที่ฟุ้งซ่านไม่มีสมาธิควรแก้ไขอย่างไรดีครับจิตฟุ้งซ่านเนี่ยเป็นจิตที่จับอารมณ์นี้แล้วก็ปล่อยแล้วก็จับอารมณ์นี้แล้วก็ปล่อยเปลี่ยนอารมณ์ไปเรื่อยๆนะเลยเรียกว่าจิตฟุ้งซ่าน จะให้จิตมีสมาธิก็จับอยู่ในอารมณ์มันเดียวเราเลือกเช่นเราเลือกพุทโธสมมตินะเราพุทโธพุทโธพุทโธเป็นความคิดนะนี่เราคิดพุทโธเพื่อจะสังเกตเวลาจิตขาดสติมันจะไม่คิดพุทโธแต่มันจะไปคิดอีก100 เรื่องนะมันจะไปฟุ้งซ่านเพราะฉะนั้นที่เราพุทโธเนี่ยนะเพื่อเราจะได้รู้ทันเวลามันฟุ้งซ่านแค่นั้นแหละแล้วเดี๋ยวมันจะค่อยๆสงบเข้ามาเองนะอย่าไปจงใจดึงให้เข้ามาสงบไม่สงบมันจะเครียดจะแน่นๆของคุณใจมันยังไม่ค่อยสงบนะใจยังกระจายวิ่งซ้ายวิ่งขวาอยู่แต่มองในภาพรวมถือว่าดีขึ้นแล้วล่ะนะจะไปต่อจากนี้ก็คือเพิ่มพลังของสมาธิขึ้นทำในรูปแบบไปแล้วรู้ทันจิตไปนะเช่นหายใจเข้าพุทออกโทจิตมันหนีไปรู้หายใจเข้าพุทออกโทจิตสงบรู้หายใจเข้าพุทออกโทจิตฟุ้งซ่านก็รู้หายใจไปพุทโธไปแล้วรู้ทันจิตไปนะมันจะได้ทั้งสมาธิได้ทั้งปัญญานะค่อยๆฝึกไปคนสุดท้ายค่ะหมายเลข123ลูกมีโอกาสฟังธรรมจาก YouTube ช่วงแรกฟังอย่างเดียวไม่รู้จะเริ่มปฏิบัติแบบไหนช่วงหลังมาเพิ่มการปฏิบัติตามสติกำลังมีบางครั้งเกิดตัวโยกบ้างก็กล้ากลัวว่าเกิดอะไรขึ้นได้คำตอบจากการฟังหลวงพ่อตรวจกันบ้านตอนนี้รู้สึกว่าตัวเองคลายจากโลกมาบ้างแล้วจากที่เมื่อก่อนเคยยึดอย่างแน่นขอโอกาสหลวงพ่อตรวจสภาวะและแนะนำการปฏิบัติเพื่อลูกจะได้นำไปปฏิบัติให้เจริญต่อไปตามสติกำลังด้วยเจ้าค่ะที่ทำอยู่มันก็เจริญขึ้นเยอะแล้วนะมันก็ดีขึ้นเรื่อยๆอย่าใจร้อน หลวงปู่เทศท่านก็สอนหลวงพ่อนะ การปฏิบัติมันเหมือนผลไม้ผลไม้มันต้องรอเวลาสุกถ้าเราไปเด็ดมันเร็วไปเอามาบ่มอะไรเงี้ยไม่หอมหวานทำอย่างเงี้ยจิตนี้ก็เหมือนกันมันก็ต้องรอเวลาเราก็ภาวนาของเราไปเรื่อยพอมันสุกแล้วมันหอมหวานเองแหละมันหอมถึงขนาดเทวดาชอบเลยมันหอมทวนน้ำทวนลมเลยตอนนี้เราก็ฝึกต่อไปเรื่อยๆที่ฝึกอยู่ดีแล้วล่ะตอนนี้หลงแล้วรู้ไหมเนี่ยรู้อย่างนี้แหละแต่ทำกรรมฐานไปด้วยแล้วหลงแล้วรู้ถ้าไม่มีกรรมฐานเลยเนี่ยมันจะหลงยาวถ้าทำกรรมฐานแล้วหลงแล้วรู้หลงแล้วรู้มันจะหลงไม่นานเป็นพวกเราอย่าทิ้งอารมณ์กรรมฐานนะในสติปัฏฐานสูตรเนี่ยสิ่งแรกที่ท่านเน้นนะก็คือวิหารติวิหารธรรม
วิหารธรรมก็คือตัวอารมณ์กรรมฐานของเรานั่นเองเราจะใช้ร่างกายเป็นวิหารธรรมก็ได้ใช้ความรู้สึกสุขทุกข์เป็นวิหารธรรมก็ได้ใช้จิตที่เป็นกุศลอกุศลเป็นวิหารธรรมก็ได้นะเราใช้ธรรมานุปัสสนาก็ได้นะอย่างนิวรณ์อะไรเกิดเรารู้กุศลอะไรเกิดเรารู้อะไรอย่างนี้นะอย่างนั้นก็ใช้ได้แต่มันต้องมีวิหารธรรมมีเครื่องอยู่แล้วพุทโธเป็นวิหารธรรมชนิดไหนพุทโธไม่อยู่ในกายานุปัสสนาเวทนานุปัสสนาอะไรนะฟังแล้วไม่มีชื่อคำว่าพุทโธเลยแต่จริงๆแล้วพุทโธแปลว่าจิตมันพุทโธอยู่ในจิตตานุปัสสนาเราพุทโธพุทโธไปจิตมีราคะรู้ว่ามีราคะพุทโธไปจิตไม่มีราคะรู้ว่าไม่มีราคะพุทโธแล้วก็รู้ทันจิตไปอย่างนี้ถือเรียกว่าพุทโธเป็นถ้าพุทโธแล้วก็นิ่งๆเฉยๆไม่เรียกว่าพุทโธเป็นไม่ได้ทำสติปัฏฐานนะมันสงบเฉยๆอย่าไปเพ่งเอาถ้าเพ่งแล้วมันจะแน่นนะตอนจงใจปฏิบัติมันจะแน่นนะไปค่อยๆฝึกไปมันจะมีแต่ไม่เผลอไปไม่เพ่งเอาไว้มันก็ถูกแล้วที่ถูกทำไม่ได้เมื่อไหร่ไม่ทำผิดคือไม่เผลอก็ไม่เพ่งเมื่อนั้นถูกเองง่ายๆเอาเชิญ